เรื่องราวของมณีและสัจจาสองพี่น้องที่ครอบครัวอดอยากมากๆและได้ไปกินไข่ประหลาดทำให้พี่ชายกลายเป็นพญานาคเรื่องราวจะเป็นยังไงมณีจะได้กลับเป็นมนุษย์ไหมไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนจะไปฟังใครที่ชื่นชอบคลิปของลองฟังสตอรี่แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้นะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะทุกคนเวลาลองฟังสตอรี่ลงคลิปจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนค่ะเมื่อนานมาแล้วณหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าขณะนั้นเกิดอาเพศข้าวยากหมากแพงหรือการขาดแคลนอาหารในบ้านเมืองฝนฟ้าแล้งมานานหลายปีชาวบ้านต้องหาขุดเผือกขุดมันมากินเป็นอาหารครอบครัวหนึ่งออกไปหาเผือกหามันในป่าบางวันได้กินบางวันก็ไม่ได้กินอะไรเลยครอบครัวนี้มีลูก2 คนคนพี่เป็นชายชื่อมณีส่วนคนน้องเป็นหญิงชื่อสัจจาทั้งสองพี่น้องรักใคร่กันมากๆถึงแม้จะกินแบบอดๆอยากๆทั้งสองก็ไม่เคยทะเลาะกันเลยทุกวันพ่อและแม่ก็ต้องออกไปหาเผือกหามันตามปกติมณีและสัจจาก็ออกไปเล่นซุกซนตามประสาเด็กซึ่งขณะนั่งเล่นอยู่ก็พบปูตัวหนึ่งเดินมามณีจึงจับปูตัวนั้นย่างและแบ่งกันกินกับสัจจาทั้งสองมีความสุขมากๆเพราะทุกวันได้กินแต่เผือกและมันแถมไม่เคยได้กินอิ่มเลยเมื่อค่ำก็กลับบ้านไปและได้เล่าเรื่องราวว่าตนและน้องได้กินปูในวันนี้ด้วยซึ่งดูเหมือนว่าพ่อกับแม่จะไม่ค่อยพอใจนักที่ทั้งสองไม่นำปูกลับบ้านมาแบ่งพ่อแม่ด้วยรุ่งเช้าพ่อกับแม่ก็ออกไปหาเผือกหามันตามปกติและสั่งลูกชายว่าให้พาน้องไปเล่นและรอจนกว่าพ่อแม่จะกลับมาทั้งสองพี่น้องก็เที่ยวเล่นรออยู่นานรอเท่าไหร่พ่อกับแม่ก็ไม่กลับมาสักทีและเมื่อพ่อแม่กลับมาพร้อมเผือกมันจำนวนมากมณีจึงร้องบอกสัจจาว่าไปกินเผือกกินมันกันเถอะวันนี้พ่อแม่ได้มาเยอะเชียวเมื่อเดินมาถึงบ้านแม่รีบบอกลูกว่าให้พาน้องไปเล่นรอก่อนรอมันต้มสุกดีแล้วค่อยมาสองพี่น้องจึงออกไปเล่นหน้าหมู่บ้านรอเมื่อเวลาผ่านไปสองพี่น้องก็เริ่มหิวและรอไม่ไหวอีกต่อไปแล้วมณีจึงชวนน้องกลับบ้านแต่พอมาถึงบ้านกลับไม่พบพ่อและแม่เลยทั้งสองจึงเรียกหาพ่อแม่แต่ก็ไม่มีใครขานรับเด็กทั้งสองร้องเรียกอยู่นานจนอ่อนแรงขณะนั้นก็มองไปบนขื่อบ้านกลับพบพ่อกับแม่นั่งกินเผือกกินมันอยู่เด็กทั้งสองจึงร้องขอกินด้วยเมื่อขอแม่แม่ก็เกี่ยงให้ไปขอพ่อและเมื่อขอกับพ่อพ่อก็เกี่ยงให้ไปขอแม่เกี่ยงกันไปกันมาและในที่สุดพ่อกับแม่ก็กินเผือกกินมันจนหมดและเดินลงมาจากขื่อแล้วเอาเปลือกมันไปเททิ้งเด็กทั้งสองได้แต่อ้าปากมองเพราะความหิวทั้งสองพี่น้องเลยพากันไปคุ้ยเขี่ยหาเปลือกเผือกมันที่ติดเนื้อพอกินได้บ้างมณีจึงได้บอกกับน้องว่าพ่อแม่คงโกรธเราที่เราไปพบปูตัวหนึ่งแล้วแบ่งกันกินแต่2 คนพี่น้องพอเล่าเรื่องให้พ่อแม่ฟังพ่อแม่ก็โกรธพ่อกับแม่จึงไม่ให้เผือกมันเรากินมณีคิดว่าพ่อกับแม่คงไม่ต้องการเราแล้วเราไปจากบ้านกันเถอะนางสัจจาก็ตกลงไม่ว่ามณีจะไปที่ไหนนางก็ขอตามไปทุกหนทุกแห่งก่อนจะไปมณีได้พกมีดด้ามนาคเล่มหนึ่งซึ่งเป็นมีดที่พ่อแม่ใช้ปอกเผือกมันพกเพื่อใช้ป้องกันตัวแล้วทั้งสองก็ออกเดินทางจากบ้านไปเดินทางในป่าอยู่หลายวันค่ำไหนนอนนั่นซึ่งทั้งสองก็ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งมณีและสัจจาได้เดินผ่านหนองน้ำแห่งหนึ่งและก็พบกับไข่ประหลาดเข้าไข่ฟองนี้มีสีทองประกายและไม่รู้ว่าเป็นไข่ของอะไรแต่เนื่องจากความหิวมณีและสัจจาจึงจุดไฟย่างไข่ฟองนั้นให้สุกกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่ว
และเมื่อไข่สุกแล้วมณีจึงบอกกับสัจจาว่าพี่ขอกินก่อนเพราะกลัวว่าไข่นี้จะเป็นอันตรายแต่ถ้าหากไม่เป็นอะไรน้องค่อยกินก่อนจะกินมณีก็สั่งสัจจาว่าถ้าพี่เป็นอะไรไปขอให้น้องเอามีดด้ามนาคผูกคอพี่ไว้ส่วนตัวน้องให้รีบออกจากที่นี่ไปแล้วมณีก็กัดกินไข่ฟองนั้นทันทีที่กลืนเข้าปากร่างของมณีก็กลายเป็นงูนาคราชมีหงอนมีหูตาเหมือนพญานาคสร้างความตกใจให้แก่สัจจาเป็นอย่างมากสัจจาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรได้แต่นั่งร้องไห้ทำอะไรไม่ถูกส่วนมณีที่มีร่างกายเป็นพญานาคก็สั่งน้องว่าอย่าลืมเอามีดผูกคอพี่ไว้แล้วไปเสียและถ้าอยากให้พี่กลับมาเป็นมนุษย์ดังเดิมเจ้าอย่าได้พูดกับใครเป็นอันขาดสัจจาก็ได้นำเชือกผูกกับมีดด้ามนาคผูกคอให้กับพี่ชายเมื่อสั่งเสียน้องสาวเสร็จแล้วพญานาคก็ร้องไห้แล้วเลื้อยลงไปในมหาสมุทรทันทีเมื่อพี่ชายจากไปแล้วสัจจาก็ไม่รู้จะไปทางไหนได้แต่นั่งร้องไห้ไม่ไปไหนอยู่หลายวันจนขี้ตาท่วมตัวหมดและกลายเป็นจอมปลวกคุมร่างไว้เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีวันหนึ่งพระเจ้าแผ่นดินในเมืองนี้ออกเที่ยวหาความเพลิดเพลินในป่าด้วยการล่าสัตว์ต่อไก่ฟ้าต่อนกไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งต่อไก่มาหยุดที่จอมปลวกซึ่งนางสัจจาก็อยู่ในนั้นพระเจ้าแผ่นดินจึงปักข่ายรายรอบคอยซุ่มดูว่าเมื่อไหร่ไก่จะไปติดตาข่ายนั้นและทันใดนั้นก็มีไก่ฟ้างดงามมากตัวหนึ่งมันขันเป็นภาษามนุษย์ว่าถ้าเอาข้าวมาให้สักทนานจะให้นางงามคนหนึ่งเมื่อพระเจ้าแผ่นดินกับเสนาอามาตย์ได้ยินก็ตกใจและรู้สึกสงสัยจึงสั่งให้ทหารนำเอาข้าวมาให้ไก่ตัวนั้นเมื่อไก่ตัวนั้นได้ข้าวแล้วมันก็เดินไปเดินมาหยุดอยู่หน้าจอมปลวกและร้องขันว่านางอยู่ในนี้และเมื่อทุกคนมาดูก็เห็นมีน้ำพุไหลออกมาพระเจ้าแผ่นดินจึงสั่งให้ทหารขุดดูว่าข้างในมีอะไรเมื่อขุดเสร็จแล้วก็พบว่านางสัจจาอยู่ในนั้นซึ่งตอนนี้นางก็โตเป็นสาวแล้วนะคะถึงเนื้อตัวจะมอมแมมแต่ก็มีหน้าตาที่งดงามมากๆพระเจ้าแผ่นดินก็ได้พูดกับนางสัจจาแต่นางก็ไม่ยอมพูดอะไรเลยนะคะพระเจ้าแผ่นดินจึงให้พานางไปในเมืองเพื่ออาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาก่อนเมื่อถึงเมืองนางสัจจาได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ยิ่งดูงดงามขึ้นกว่าเดิมและในที่สุดพระเจ้าแผ่นดินก็แต่งตั้งนางสัจจาเป็นมเหสีด้วยความรักใคร่แต่นางสัจจานั้นไม่ยอมพูดด้วยเลยนะคะพระเจ้าแผ่นดินอยู่กินร่วมกันมากับนางสัจจาจนมีพระโอรสน้อยองค์หนึ่งนางนั้นก็ไม่ยอมพูดด้วยเลยพระเจ้าแผ่นดินจึงได้ปรึกษากับเสนาข้าราชบริพารเพื่อหาวิธีที่จะทำให้นางพูดและก็ตกลงว่าจะทำอุบายว่าไปต่อช้างในป่าแต่ไม่ได้ไปจริงและแอบซุ่มดูพระมเหสีอยู่เมื่อเวลาผ่านไป3 วันอำมาตย์วิ่งกระหืดกระหอบร้องไห้มาหานางแล้วร้องไห้ทูลนางว่าพระเจ้าแผ่นดินตายแล้วถูกช้างเหยียบตายนางก็ไม่กล่าวอะไรเลยพอพระโอรสร้องไห้นางก็อุ้มลูกลงเปลแต่ก็ยังไม่ยอมหยุดร้องนางจึงกล่อมลูกว่าเขาลือว่าพ่อของลูกตกช้างตายไม่เสียดายเท่าลุงของเจ้าเป็นพญานาคราชเลยซึ่งเวลาก็ผ่านไปครบ3 ปีแล้วหนาเมื่อพระเจ้าแผ่นดินได้ฟังก็รู้สึกสงสารจึงได้ปรากฏตัวออกมาสอบถามเรื่องราวเพื่อหาทางช่วยเหลือพี่ชายของนางจึงยอมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังและพระเจ้าแผ่นดินก็สั่งให้ทหารไปตามหาหมองูที่มีวิชาแก่งกล้ามาทำพิธีเรียกบรรดาเหล่าพญางูทั้งหลายขึ้นมาให้นางดูว่าตัวไหนเป็นพี่ชายของนาง
หมองูได้ทำพิธีอยู่หลายวัน และเรียกเหล่าพญางูทั้งหลายขึ้นมาให้นางสัจจาดู ผ่านไปแล้วหลายตัวแล้วตัวเล่านางก็ยังไม่พบพี่ชายของนางเลย เรียกตัวไหนขึ้นมา นางก็บอกไม่ใช่ จนแทบหมดพญางูในมหาสมุทรนั้นแล้ว ซึ่งก็ได้ทำพิธีกันอยู่หลายวัน ในที่สุดก็มีพญางูโผล่ขึ้นมา ร่างกายใหญ่โต มีรัศมีเป็นทอง มีมีดด้ามหน้าผูกติดคออยู่ นางสัจจาเห็นเข้าก็ร้องว่าตัวนี้แหละที่เป็นพี่ชายของนาง เมื่อเห็นดังนั้นนางจะวิ่งเข้าไปกอดพญางู พระเจ้าแผ่นดินก็รีบจับนางไว้ แล้วให้หมองูใช้คาถาอาคมเชิญให้ขึ้นมาบนฝั่ง แล้วหมองูก็ใช้ขวานถากเกล็ดออกจนหมด เพื่อทายาบนร่างงู และเมื่อทายาแล้วพญางูใหญ่ก็กลายเป็นชายรูปงาม ซึ่งก็คือมณีพี่ชายของนางสัจจานั่นเอง และนางสัจจาก็รีบเข้าไปกอดพี่ชาย ทั้งสองร้องไห้และดีใจที่ได้พบกันอีก และก็พากันเดินทางกลับเข้าวัง พระเจ้าแผ่นดินก็ได้แต่งตั้งให้มณีเป็นมหาอุปราช และมณีกับนางสัจจาก็ได้อยู่เป็นสุขตลอดมาในเมืองกับพระเจ้าแผ่นดิน ก็จบไปแล้วนะคะ เรื่องราวของมณีสัจจา ซึ่งเป็นเรื่องราวที่นำเอาเรื่องสัจจะวาจาว่าต้องรักษาคำพูดที่ได้รับปากไว้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลองฟังสตอรี่ด้วยนะคะ ถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากฟังเรื่องอะไร หรือมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ